จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะตามจริงน่ะร้านค้าเขาจะมาขายเยอะเลยที่นี่น่ะเขาจัดงานอยู่ที่โบสถ์จ้ะแต่ว่าอากาศมันไม่ดีไงคนเขาก็เลยเลือกที่จะไม่มาขายของจ้ะตามจริงทุกช่องเลยตรงเนี้ยจะเป็นแต่ร้านค้าเลยจ้ะแต่ว่าเขาไม่มาไม่กี่ร้านนี่จ้ะตรงช่องตรงเนี้ยตามจริงมันต้องเต็มอ่ะเต็มทุกช่องเลยร้านค้าที่เขาจะมาขายลมมันแรงไงเขาก็เลยไม่มากันแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บวันนี้แบบมาขายของอยู่ที่โบสถ์จ้ะเมืองนี่ห่างจากบ้านแบบประมาณ50 นาทีจ้ะอากาศไม่เป็นใจเลยวันเนี้ยลมจ้ะลมมาอย่างแรงคนเขาก็เลยไม่มาขายของอ่ะด้วยตามจริงอ่ะตรงเนี้ยร้านตรงเนี้ยจะเต็มไปด้วยร้านค้าจ้ะเนี่ยร้านช่องต่างๆเนี่ยคนที่เขาจองเอาไว้แล้วเขาจ่ายเงินเอาไว้แล้วอ่ะเขาก็ไม่มาเพราะลมมันแรงไงเขาก็เลยเลือกที่จะไม่มาขายเราจะให้ดูบรรยากาศเนี่ยมาไม่กี่ร้านค้าจ้ะเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้ประมาณ20 กว่าร้านค้าอยู่จ้ะแล้วก็มีอยู่ด้านในด้วยอยู่ด้านในตัวอาคารตรงนู้นจ้ะเขาขายอยู่ด้านในด้วยแต่ว่าของแหววแต่ว่าของแหววจองร้านเอาไว้อยู่ข้างนอกไงคิดว่าอากาศมันจะดีมันจะไม่มีลมอย่างนี้ไงที่ไหนได้มีลมจ้ะน้องชบาอยู่ตรงเนี้ยน้องชบาลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะส่วนน้องเจนาต้าจ้ะออกไปซื้อกาแฟกับพ่อหรือก็ปั๊มน้ำมันเราไม่ได้ให้ดูตอนที่จัดร้านจ้ะเพราะว่าลมแรงมากๆเลยก็เลยรีบจัดร้านจ้ะเดี๋ยวจะพาเดินดูนะนี่จ้ะจัดช่อดอกไม้โชว์เอาไว้จะเป็นไอเดียให้ลูกค้าจ้ะช่อนี้เราขายอยู่ที่ราคา$48จ้ะพี่สาวก็มาขายเหมือนกันจ้ะแต่ว่าพี่สาวขายอยู่ด้านในตัวอาคารดอกไม้ประจำเดือนเกิดจ้ะแดดแรงอยู่นะแต่ว่าลมมันก็แรงด้วยอ่ะมันก็เลยทำให้อากาศแบบหนาวไงตามจริงของมีเยอะเลยแต่ว่าจัดแค่นี้จ้ะเดี๋ยวพอลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเราก็ค่อยเอาของมาเติมใส่ทีหลังเอาก็ลมมันแรงไงมันปิวพอมันปิวตามจริงมันต้องเป็นช่ออย่างเงี้ยลมมันพัดกบใส่กางเกงกบใส่กระโปรงลูกค้าเขามาในร้านแล้วจ้ะลมมาอย่างแรงเลยด้วยเต้นเดี๋ยวหรอกไม่ปิ้วหรอกแต่กลัวขามันจะหักไงบิลลี่เอาไอ้เนี่ยก้อนหินแล้วก็ถุงทรายน่ะมามัดไว้จ้ะแน่นหนาอยู่แต่ว่าลมมันแรงดูไปเลยหัวก็เซิงเลยใครบางคนเดินมาแล้วจ้ะหนาวหนาวดูการแต่งตัวจะอุ้ยดูใส่กางเกงขาสั้นนี่หนาวเป็นไงล่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะส่งไปอยู่กับป้าด้านในเพราะว่าป้าเขาอยู่ข้างในไงมันไม่มีลมไม่มีอะไรใช่ไหมข้างในมันจะอุ่นข้างในตัวอาคารเพิ่งไปกับปั๊มน้ำมันกับพ่อมาเดี๋ยวแม่จะส่งไปอยู่กับป้าไปอยู่ข้างในกับป้าจะได้ไม่ต้องหนาวไงพยากรณ์อากาศบอกอากาศอุ่นสบายไงไม่มีลม
ที่ไหนได้มีลมร้านค้าร้านอื่นๆเขาไม่มาขายดูตามจริงงานนี่ต้องเป็นงานใหญ่มากๆเลยจ้ะงานใหญ่เราก็เลยนั่งนี่แหละนั่งทักงานตอนนี้แบบกำลังทักไอ้นี่อยู่แบบจะให้ดูไก่ทอดจ้ะใครอยากกินไก่ทอด ไก่ทอดเนี่ยเดี๋ยวจะส่งน้องเจนต้าไปอยู่กับป้าจ้ะไปอยู่ด้านในตัวตึกในตัวอาคารจ้ะเราพาเขามาดูในตัวอาคารจ้ะให้น้องชบาก็พอเขาเฝ้าร้านโอ้ดูอย่างงามเลยเดี๋ยวดูไปหาร้านพี่สาวก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหนงานทักเอานี่ตรงนี้ พี่สาวอยู่ตรงนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ คุยกับพี่สาวอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะแล้วเราก็มาเดินต่อโอ้ยเขามีงานทักด้วยเนี่ยบางร้านแบบก็อัดคลิปวิดีโอบางร้านแบบก็ไม่ได้อัดคลิปวิดีโอนะให้ดูแบบว่าผ่านๆจ้ะคนเขาเริ่มทยอยมากันแล้วอันนี้งานทักเดินออกมาจากด้านในแล้วจ้ะเดินออกมาเราไม่ได้ถ่ายให้ได้ดูครบทุกร้านเนาะเกรงใจบางร้านเขากล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเวลาข้างนอกลมอย่างแรงเวลานั่งของฮกอ่ะข้างนอกก็ลมมาอย่างแรงเห็นพี่สาวพี่เนี่ยบอกว่าแกมาขายข้าวที่แล้วไงคนเยอะมากๆเลยเราร้านทุกร้านข้างก็เยอะไงแต่วันนี้อากาศมันไม่ดีคนเขาก็เลยไม่ได้มาตั้งร้านขายโอ้น้องบิลลี่อยู่ตรงนั้น ถือเสาไอ้นี่เสาเต้นแสดงว่าลงมาแรงเนี่ยดูหน้าเนี่ยเวลานี้เขาขายพิซซ่าด้วยอยู่ที่พิซซ่าร้านของเราคนถือเสายืนจับเสาเต้นจ้ะไม่งั้นน่ะลมพัดไปแท้ๆขนาดเสาของแหววเนี่ยเต้นของแหววเนี่ยถ่วงน้ำหนักเนี่ยก้อนหินก้อนทรายจ้ะไปยังนักนะถ่วงเอาไว้แต่ว่าลมมันแรงไงไม่งั้นน่ะลมมันจะปิ้งตรงเนี้ยผ่าเต้นของคนเนี่ยลงไปจ้ะร้านบางร้านเขาก็พากันเก็บเราเนี่ยคนมาเดินไม่เยอะไงเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีลมมันแรงคนเขาเลยไม่มาเดินกันช่วยแม่เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวรอให้พ่อขับรถมาให้บิลลี่ขับรถมาแล้วเราก็จะขนของขึ้นรถจ้ะวันนี้ขายได้ไหมก็ขายได้อยู่จ้ะแต่ก็ไม่ได้แบบดีมากเหมือนทุกครั้งใช่ไหมแต่ก็ขายได้อยู่จ้ะถึงขายแบบว่าไม่ได้แบบว่าเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็พอขายได้อยู่ดีก็อยู่บ้านเฉยนี่จ้ะแต่ละคนเขาก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วอากาศไม่ดีด้วยอากาศลมมันแรงไงคนเขาก็เลยไม่ออกมาจ้ะเดี๋ยวรอบิลลี่ขับรถมาขนของขึ้นรถแล้วเราก็กลับบ้านกันจ้ะอาทิตย์หน้าแบบไม่ได้ไปขายของเนาะเพราะว่าแบบจะพาลูกๆไปหาซื้อเสื้อผ้าจ้ะอาทิตย์ถัดไปถึงจะไปขายน้องชปาช่วยแม่ทั้งวันเลยยืนจับเสา ยืนจับเต้นจ้ะยืนจับเสาก็พอทั้งวันเลยแต่ก็ยังดีที่ยังขายได้เยอะคนเขาก็มาซื้อดอกไม้ซื้อตุ๊กตาซื้ออะไรจ้ะแล้วเพื่อนๆของบิลลี่ก็มาอุดหนุนกันหลายคนเลยจ้ะ
มาแล้วจ้ะบิลลี่ขับรถมาแล้ว ตรงร้านที่เขาขายพิซซ่าตรงนี้เขาก็เก็บไปอย่างเร็วจ้ะเขาเก็บร้านเนี่ยอย่างเร็วมาแล้วบิลลี่เขาบอกให้น้องชบาแล้วก็น้องเจนาต้าไปช่วยป้าจ้ะไปช่วยป้าขนของไปละน้องชบาน้องเจนาต้าเดินขับไปช่วยป้าแล้วเพราะว่าป้าเขาขายอยู่ในอาคารจ้ะไปช่วยป้าขนของขึ้นรถส่วนแม่กับพ่อก็จะช่วยกันขนของขึ้นรถจ้ะให้เด็กๆไปช่วยป้าบิลลี่เป็นคนจัดเองจ้ะเพราะบิลรู้ว่าตรงไหนใส่ตรงไหนแล้วจะพอดีไงเป็นคนจัดให้เองทุกอย่างเดี๋ยวพ่อกลับถึงบ้านบิลลี่ก็เป็นคนขนออกจากรถเองคนเดียวจ้ะเดี๋ยวพ่อกลับไปถึงบ้านบิลลี่ก็ขนออกจากรถเองจ้ะไม่ให้แบบทำเลยบิลลี่ทำเองคนเดียวจ้ะกลับมาถึงบ้านจ้ะเด็กๆเขาก็ช่วยพ่อขนของเข้าบ้านขนของเข้าบ้านThank you, sweetheart. Welcome. ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยตื่นเต้นดีใจกลับมาบ้านกันร่ำรวยลูกสโมกกี้อยู่ไหนเราสั่งไหมออนไลน์ใช่ไหมแบบพามาดูพอกลับมาถึงบ้านเห็นกล่องบ้านแบบไม่เห็นมีลมเลยแดดอย่างดีอย่างร้อนพอตอนไปขายของอีกเมืองนั่นน่ะลมมาอย่างแรงเดี๋ยวจะให้ดูกล่องพัสดุของเรานี่จ้ะเราสั่งไหมเขาเอามาส่งเดี๋ยวเขาไปในบ้านเราจะพาเปิดดูเราพามาดูดอกกล้วยไม้จ้ะดอกกล้วยไม้ที่เราปลูกในบ้านใช่ไหมแล้วที่นี่อากาศมันดีไงอากาศมันหายหนาวแล้วก็เลยเอามาตั้งไว้ก็ตรงหน้าบ้านจ้ะเพื่อจะให้ดอกกล้วยไม้ของเราเจอแดดเนาะเหมือนใบนี่มันจะออกแบบเฉาๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นไรหรอกเพิ่งได้มาเจอแดดใช่ไหมล่ะนี่พอมาเจอแดดจ้ะออกใบใหม่เลยเนี่ยพอมาเจอแดดปุ่งใบเลยนี่ดอกไม้ของเขาอย่างงามเลยเจอแดดจ้ะอันนี้ต้นเฟิร์นเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะออกไปซื้อดอกไม้อีกจ้ะไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรใส่ดีตรงนี้เรายังไม่ได้ลงดอกไม้เพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้ลงดอกไม้จ้ะอันนี้เป็นดอกเบญจมาศเนาะที่เราปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วจ้ะเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วปลูกเบญจมาศเอาไว้อันนี้มันก็งอกขึ้นมาจ้ะมันจะตายในช่วงหน้าหนาวใช่ไหมพอหนาร้อนอากาศร้อนๆมันก็จะนี่งอกขึ้นมาใหม่นี่จ้ะนี่ด้วยเบญจมาศที่เราปลูกเอาไว้
ก็ตรงแบบขายของเนาะลมมาอย่างแรงพอกลับมาบ้านไม่มีลมเลยเดี๋ยวนี่เข้าไปในบ้านก่อนจ้ะเข้ามาในบ้านเราจ้ะเดี๋ยวจะมาแกะถุงไหมเราเพิ่งสั่งไปเมื่อวันไหนเองเพิ่งสั่งไปได้2 วัน3 วันที่แล้วหรือเปล่าอ่ะเห็นเขาบอกว่าจะเอามาส่งวันจันทร์ที่จะถึงนี่แต่ว่ากลับได้ก่อนเฉยเลยเดี๋ยวจะพามาดูเราสั่งไปทั้งหมด4 ม้วนจ้ะเราเพิ่งสั่งของยี่ห้อนี่จ้ะปกติเราจะใช้ของอีกยี่ห้อหนึ่งนะแล้วที่นี่บอกก็ลองสั่งยี่ห้อนี่มาดูเพราะว่าได้สีแดงมันขาดท่องตลาดไงเราก็เลยคุยกับพี่คนไทยเนาะพี่คนไทยแกก็เลยแนะนำไงบอกลองสั่งของยี่ห้อนี่ดูเนี่ยสีแดงเราจะเอามาทักไอ้นี่ทักสตรอเบอรี่แล้วก็เลดี้บัคนี่จ้ะสีแดงเราสั่งทั้งหมดนี่เนาะรวมค่าส่งด้วย4 ม้วนนี่อยู่ที่ราคา$42จ้ะถ้าเป็นบ้านเรากับประมาณแบบนุ่มๆเหมือนไหมกำมะหยี่เนี่ยจะให้ดูวันนี้เรามาเดินตลาดนัดของเม็กซิกันกันจ้ะได้เฮดแล้วก็น้องเจนาต้าอยากกินอาหารจ้ะเราก็เลยมายืนต่อแถวกันคนเยอะจริงๆจ้ะวันนี้คนในอย่างเยอะอยู่ใกล้ๆกับบ้านเราเลยจ้ะห่างจากบ้านเราแค่ประมาณแค่5 นาทีเองไปได้ไก่ย่างของเม็กซิกันมา5 ไม้จ้ะนี่จ้ะได้มา5 ไม้แล้วก็น้องเจนาต้าได้อาหารเม็กซิกันแต่ว่าเขากินอยู่ก็ในรถแล้วเราเด็กๆเขาก็ซื้อนี่ด้วยจ้ะย่างตีนหมูเฮ้ยตีนหมูหรือเปล่าเขาเรียกขาหมูตีนหมูเนี่ยเขาได้ของกินหลายอย่างเลยเด็กๆแต่ว่าเขากินกันอยู่ในรถเราจ้ะอันนี้เหลือจากกินในรถได้เฮ็ดจะเอามา1จ้ะเอามา1จิ้มน้ำพริกเนาะ